มื่อได้ตรวจแผนที่ของประเทศแล้วจะเห็นได้ว่าอาณาเขตของเราที่เป็นชายทะเลนั้นมีประมาณทั้งสิ้นยาวไม่น้อยกว่า 1,500 ไมล์มีชนตามชายฝั่งเป็นจำนวนมากนี่เป็นเหตุประการที่หนึ่งประการที่สองทะเลเป็นขุมทรัพย์ที่ประเสริฐประการที่สามทางด้านทะเลนั้นย่อมเป็นทางที่ศัตรูมักเลือกเอาเป็นทางเดินเข้ามาย่ำยีประเทศเพราะเหตุว่าทะเลเป็นทางคมนาคมที่สะดวกและเรือเป็นพาหนะที่เหมาะด้วยเหตุทั้งสามประการนี้จึงเป็นการจำเป็นที่ประเทศ